สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะคีย์บอร์ดนะฮะคีย์บอร์ดนี้ชื่อว่าMagicforce นะฮะของค่าย Qisan ถ้าผมอ่านชื่อเขาไม่ผิดนะฮะอันนี้เป็นถุงกระเป๋านะฮะคีย์บอร์ดนะก็จะเป็นสายไฟ Micro USB นะฮะเป็น Go Play ด้วยฮะโทษทีนะมือสั่นโอเคอันนี้ผมได้แกะกล่องแล้วนะส่วนนี้เป็นคีย์บอร์ดนะฮะนี่คีย์บอร์ด Magicforce นะฮะก็โทษทีมือสั่นเล็กน้อยนะโฟกัสกันก่อนนี่อันนี้ผมได้เปลี่ยนแคปแล้วนะแคปคีย์บอร์ดชื่อเป็นแคป PBT นะฮะจะเห็นว่ามันเป็นลายแบบคุกขะนิดนึงนะซึ่งตอนแรกเป็นแคป ABS ที่แถมมานะรู้สึกว่ามันดูดีฮะดูดีมีอลูมิเนียมด้านบนฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกฮะมีปรับระดับสองด้านนะเป็นยางนี่ฮะนี่ก็จะเป็นช่องต่อไมโครนะฮะไมโคร USB เป็น Magicforce นะฮะ Smart 68 คีย์นะฮะประมาณนี้นะฮะเป็นพลาสติกโอเคตรงนี้จะมีดิฟสวิตช์ด้วยนะโฟกัสนิดนึงฮะอันนี้ผมปรับไปอันที่สองนะน่าจะใช่ดิฟสวิตช์นี่อันที่หนึ่งนี่จะเป็นถ้าเปิดนะฮะถ้าเปิดมันจะสลับปุ่ม Control กับ Cap Lock นะฮะไม่รู้ว่าจะใช้ทำไมแบบนี้นะ อันที่สองนี่ผมสลับปุ่มWindows นะฮะมันจะมีสองด้านใช่ไหมฮะนี่ Default มันจะเป็นตรงนี้นะฮะอันนี้ผมก็สลับด้านรู้สึกว่าจะถนัดดีนะฮะเห็นไหมอันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนปุ่มมันเลยอยู่ด้านนี้แทนนะฮะนี่ alternate นี่ control นะฮะประมาณนั้นนะฮะโอเคสำหรับ disk switch อันที่3นะฮะมันจะเป็นล็อก Windows นะก็ไม่ต้องใช้เลยอันนี้เพราะว่าผมสลับปุ่มแล้วก็ไม่น่าจะไปกดโดนอะไรประมาณนั้นนะฮะโดยรวมคือมันกระทัดรัดดีฮะเหมาะสำหรับการที่เราจะพกพาไปไหนตอนไหนนะอันนี้หลังจากเปลี่ยนแคปแล้วเสียงแน่นขึ้นเยอะเลยนะเป็นแคปแบบ PBT นะวัสดุรู้สึกว่าน่าจะเป็นดับเบิลช็อตด้านบนเนี่ยเป็นดับเบิลช็อตด้านบนก็โปร่งแสงด้วยถ้ามองกับไฟก็เดี๋ยวลองเสียบไฟให้ดูแล้วกันนะนี่นะ Magicforce ชึบขยับเลยเป็นอลูมิเนียมนะแข็งแรงทนทานดีมีโลโก้นะฮะเงาเลยฮะเงาวิ้งตัวนี้ที่ผมได้มานะครับจะเป็นBrown Cherry MX นะฮะแสงไม่ค่อยโอเคเลยขยับให้ชัดๆตัวนี้เป็นเชอร์รี่นะเชอร์รี่บราวน์สวิตนะฮะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ2 จังหวะนะเป็นแบบแท็กไทายคือพูดง่ายๆคือมันจะเหมือนกับบลูนะฮะเหมือนเชอร์รี่ MX Blue เป็นสีฟ้านะฮะก็คือเป็นคลิกกี้เป็น2 จังหวะแต่นี่จะเป็นเป็น2 จังหวะนะครับแต่ว่าเสียงมันจะเงียบแต่ฟีลลิ่งจะคล้ายๆกันเลยมันจะแบบจึ๊บจึ๊บเนี่ยตึ๊กมีตอนที่กดนะฮะมันจะมีเหมือนกึกนึงมาขั้นตรงกลางๆนะคือกดโดนปุ่มเปิดทำงานนะฮะโอเคก็เสียงก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวแคปไปไหนนะแคปอยู่นี่โอเคนี่นะโอเคเสียงชอบมากเลยคือแน่นดีฮะเขาเปลี่ยนเป็นแคป PBT นะฮะนี่ผมก็สั่งมาดูสวยฮะกระทัดรัดดีนะฮะอันนี้มันจะเป็น10 keyless นะฮะมันก็เล็กกว่านิดนึงเพราะว่ามันตัดปุ่มฟังก์ชันข้างบนแถวหนึ่งแล้วก็พวกสกอร์ล็อกอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแคปตัวยิ้มก็จะเหลือประมาณ4 ปุ่มตรงนี้นะฮะก็จะมีinsert delete นี่เพจ up เพจ down ถ้าจะกด home ใช่ไหมฮะก็ต้องกดฟังก์ชันนะฟังก์ชันอยู่ทางผมสลับทางนี้นะแล้วก็กดตรงเพจ up มันจะเป็นปุ่ม home แทนแล้วนี่ก็เป็น n ส่วนปุ่มที่เป็นพวกบิสกรีนอยู่แถวนี้อื่นๆอยู่ทางนี้เลยฮะมีเครื่องคิดเลขตรงนี้เท่าที่ผมจำได้นะฮะพอดีเปลี่ยนแคปแล้วก็จำได้บางอันที่ใช้บ่อยๆนะแถวนี้มันจะเป็นเพิ่มเสียง-4น่าจะเป็นเปลี่ยนเพลงต่อไปถอยหลังแล้วก็เล่นหยุดอันนี้ก็จะเป็นเปิดฟังเพลงถ้าจำไม่ผิดแถวนี้มันจะมีสลับตัวหนอนตัวหนอนต้องกดฟังก์ชันแล้ว escape นะฮะตัวหนอนอันนี้สามารถสลับเอาไว้สลับได้แล้วก็มีเร่งความเร็วการกดแถวนี้นี่ปกตินี้เร็วขึ้นมาหน่อยเร็วสุดอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะพอดีแคปเอาเก็บไว้แล้วเดี๋ยวค่อยถ้ามีโอกาสหรือยังไงจะใส่ให้ดูไม่ก็หารูปในอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะจะมีอยู่นะฮะเปลี่ยนแคปแล้วคือฟิลลิ่งมันดีมากครับเชอร์รี่บราวน์เสียงไม่ค่อยดังด้วยแล้วก็เวลาผมพกไปใช้ที่ไหนก็สะดวกดีนะฮะเล็กก็ถ้าชอบมากเลยฟังก์ชันเลยบอกนะฮะฟังก์ชันนี่ F1 นี่ก็กดฟังก์ชันแล้วก็1 2 3 4 5อย่างนี้เลยนะก็ escape ก็ตรงนี้ไปใช้ไปใช้มานี่พอใช้คีย์บอร์ดธรรมดานี่ escape นี่งงเลย นิดหนึ่งนะแต่ก็โดยส่วนตัวคือชอบนะแต่ว่าบางทีเล่นเกมพวกโมบ้าบางทีก็ต้องย้ายมากดตรงนี้อยู่แล้ว F1 มันเลือกตัวละครใช่ไหมตัวละครเราฮีโร่เราก็กด1แทน2 3ประมาณนี้ฮะถ้าจริงๆจังๆก็ต้องเปลี่ยนคีย์ใหม่มาอยู่แถวนี้แทนแต่อาจจะไม่ได้กดบ่อยก็ฟังก์ชัน1 2 F2 เคอร์เรียอะไรอย่างนี้ตรงนี้ย้ายนี่ก็กดง่ายดีไม่โดนปุ่มวินโดว์เลยเพราะผมย้ายฝั่งแล้วดิฟสวิตช์ตรงนั้นก็ย้ายฝั่งปุ่มสเปซบาร์นี้แน่นดีนะแคปชุดนี้ก็อีกประมาณ1,400 กว่าบาทนะฮะสวยดีนะชอบแคปสวยนะฟอนต์ส่วนมากคีย์บอร์ดจีนนะฮะมันแค
Keycap ชอบเป็นแบบเหลี่ยมๆเป็นเหมือนแบบเหลี่ยมๆหน่อยอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบไงก็เลยซื้อแคปมานะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะก็คือเวลาเราถอด USB นะฮะแล้วเสียบใหม่นะค่าไฟความสว่างอะไรเงี้ยมันจะไม่เซฟนะฮะมันจะไม่มีเมมโมรีในส่วนของการเซฟตัวที่เราตั้งค่านะนี่จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะส่วนโหมดไฟตัวนี้เป็นไฟ LED นะฮะเป็น LED สีขาวอย่างเดียวนะฮะไม่มีสีตรง arrow key อะไรทั้งนั้นนะจริงก็อยากให้มันมี RGB ด้วยซ้ำนะฮะอาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับโอเคสวยงามนะขอบก็ถือว่าไม่แพงนะฮะคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่แพงเท่าไหร่คุ้มอยู่สำหรับคนที่ชอบนะฮะคือมันกดมันมากอ่ะผมชอบมากเลยรุ่นนี้นะกดกันเพลินนะฮะพิมพ์งานเล่นเกมก็ได้นะคือพิมพ์มันจริงๆเชอรี่ตัวนี้เชอรี่บราวน์ไม่ผิดหวังเสียงจะดูทุ้มๆนะฮะถ้าเราวางกับโต๊ะไม้หรือโต๊ะอะไรด้วยนะฮะแต่ถ้าเรามีขาตั้งนิดนึงเสียงจะเบาไปหน่อยจะไม่ค่อยทุ้มนะฮะนี่มีความแตกต่างอยู่ด้วยนะถ้าเราวางแบบเรียบก็จะทุ้มๆหน่อยนะเหมือนกับว่าเสียงต่างกันเล็กน้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเสียบให้ดูกันว่าจะสว่างยังไงแค่ไหนนะโอเคนะครับหลังจากที่เราเสียบไฟแล้วนะฮะจะเห็นว่ามันสว่างจริงนะต้องกดฟังก์ชันเล็กหนึ่งสุดแล้วสว่างมากบอกเลยสุดยอดนะสว่างจริงนะคือแบบแทงตาแคปตัวนี้นี่มีความพิเศษนิดหนึ่งคือเป็นสีฟ้านะสีน้ำเงินก็ทำให้ไฟที่ออกมาใต้นี้สะท้อนขึ้นมานี่เป็นสีน้ำเงินไปด้วยนะนี่สุดยอดโคตรสว่างแบบนี้ก็งานโอเคครับกดแล้วไม่เป็นรอยนะเพราะมันเป็นแบบเนื้อพลาสติกเป็นแบบ PBT จะขรุขระๆนะสุดเลยอันนี้ระดับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ที่1โอเคคราวนี้เราก็จะกดทางซ้ายจะเป็น breathing นะกดโคตรสว่างโอเคกดทางขวาก็จะเร่งให้เร็วขึ้นนะหนึ่งระดับนะฮะกดอีกก็จะเร็วเลยปึ๊บ
แบบนี้นะก็มีแค่นี้นะสำหรับตัวฟังก์ชันไฟนะก็จะประมาณนี้นะสเปซบาร์นี่เสียงมันเพราะมากเลยแคปล็อกตรงนี้นะฮะเวลาเรากดมันนะฮะเห็นไหมโอเคถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะมีไฟนะแค่ตอนที่เรากดเท่านั้นนี่ทั้งบอร์ดนะโฟกัสเล็กน้อยโอเคนะสุดยอดไฟนี่สว่างมากครับนี่ LED นะนี่คนเหมือนคนบ้าเลยนั่งกดแต่มันเสียงเพราะจริงอะเชอร์รี่บราวน์ผมว่ามันเพราะดีเพราะว่าเวลาผมใช้เนี่ยผมไม่อยากจะดังรบกวนใครอะไรอย่างนี้ก็เลยชอบเป็นพิเศษนะสำหรับเราส่วนบูจะออกเสียงกริ๊กๆหน่อยก็ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรนะฮะสำหรับคนชอบก็จัดไปนะฮะราคา 2,000 กว่าๆเนี่ยถ้าเป็นเชอร์รี่นะเดี๋ยวถ้าเป็นเคอะไรก็จะราคาก็จะลงมานิดนึงประมาณนั้นก็ขอบคุณที่รับชมรีวิว Magicforce 68นะโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับกดมันชิบหาย